ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับคำถามในเว็บไซต์3คำถามในวันนี้คำถามแรกความจริงคงไม่เชิงเป็นคำถามครับแต่ว่าเสนอแนะมาว่าขอให้ผมนั้นมีความอดทนต่อแรงกดดันต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำงานตามปฏิบัติการไทยเข้มแข็งนะครับเพราะว่าเห็นว่าเป็นการลงทุนที่มีความสำคัญมีประโยชน์ที่จะเป็นประโยชน์ที่ยั่งยืนต่อไปแต่ว่าอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของความโปร่งใสนะครับก็เปรียบเทียบมาครับบอกว่าจะสร้างบ้านใหม่ก็ขออย่าลืมให้ใส่น้ำยากันปลวกด้วยก็ขอเรียนนะครับก็ผมขอยืนยันครับว่าเรื่องปฏิบัติการไทยเข้มแข็งนั้นในภาพรวมส่วนใหญ่นั้นไม่ได้มีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างถนนหนทางแหล่งน้ำปรับปรุงสถานีอนามัยปรับปรุงโรงเรียนรวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆเพื่อรองรับการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับโครงการใดที่มีปัญหาขณะนี้ก็ได้มีการทบทวนนะครับแล้วก็สอบสวนความผิดปกติที่เกิดขึ้นทั้งสิ้นนะครับและได้เชิญชวนทุกฝ่ายครับติดตามข้อมูลจากทางเว็บไซต์บ้างมีการรายงานผ่านคณะรัฐมนตรีทุกสัปดาห์ถึงความคืบหน้าในโครงการต่างๆรวมไปถึงได้พูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องทำให้โปร่งใสเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในระยะยาวต่อไปนะครับในส่วนของคำถามที่2ก็เช่นเดียวกันครับจริงๆแล้วก็เป็นการให้กำลังใจครับเพราะว่าบอกว่าผมเองนั้นทำงานอยู่ภายใต้สถานการณ์ซึ่งมีปัญหารอบด้านก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆกำลังใจและก็ขอยืนยันครับว่าผมและคณะรัฐบาลนั้นมีกำลังใจที่ดีนะครับและก็ต้องการที่จะทุ่มเทการทำงานอย่างเต็มที่ปัญหาอุปสรรคนั้นเราถือว่าเป็นเรื่องปกติครับแล้วก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องแก้ไขไปสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิครับมีการสอบถามมาบอกว่าเมื่อเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวแล้วเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิจะมีความสามารถรองรับการเติบโตการท่องเที่ยวได้หรือไม่อย่างไรนะครับและก็การปรับปรุงหรือการขยายจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่นะครับก็ต้องเรียนครับว่าสนามบินสุวรรณภูมินั้นขณะนี้เนี่ยมีความสามารถในการรองรับผู้โดยสารอยู่ได้ประมาณ45ล้านนะครับคนซึ่งก่อนหน้าที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับก็เหมือนกับว่าอาจจะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของการรองรับผู้โดยสารที่เดินทางเข้าออกในช่วงประมาณ 2-3 ปีข้างหน้าแต่ว่าเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นนะครับก็มีการชะลอตัวลงไปตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่สำคัญขณะนี้ครับที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ก็คือว่าการตัดสินใจที่จะเร่งลงทุนขยายนั้นเนี่ยจะผูกพันอยู่กับประเด็นที่ว่าเราจะทำอะไรกับสนามบินดอนเมืองนะครับขณะนี้ก็ได้ให้มีการเปรียบเทียบอยู่นะครับทำตัวเลขมาเปรียบเทียบอยู่ว่าการใช้2สนามบินนะซึ่งในเมืองใหญ่ๆหลายเมืองในขณะนี้ก็ใช้2สนามบินอยู่นะครับแล้วก็สามารถเป็นศูนย์กลางทางการบินได้ดูแลในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยได้นั้นเนี่ยข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ในเชิงประโยชน์ในเชิงต้นทุนนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็คาดว่าอีกไม่นานเนี่ยครับก็ผลการศึกษานี้ก็จะออกมานะครับเราจะมีเวลาเพียงพอครับอย่างไรรัฐบาลก็จะดูแลให้การรองรับผู้โดยสารการเป็นศูนย์การบินของประเทศไทยนั้นเดินต่อไปได้อย่างแน่นอนครับนี่คือ3คำถามสำหรับสัปดาห์นี้ครับ